คือผู้นำยูเครนเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เรียกร้องแค่เรื่องของอาวุธหรือว่าเครื่องบินรบเนี่ยยังต้องการเรื่องของระบบป้องกันภัยทางอากาศด้วยแล้วก็เป็นข้อถกเถียงกันถึงประเด็นว่าเรื่องของการส่งอาวุธจากชาติตะวันตกให้กับยูเครนเนี่ยอยากที่จะให้มีการใช้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขหรือว่าข้อจำกัดขณะเดียวกันนะคะทางด้านของผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินเนี่ยเคยออกมาเตือนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่าถ้าชาติตะวันตกยอมที่จะมีการส่งมอบอาวุธให้กับยูเครนแล้วสามารถใช้ได้โดยที่ไม่มีเงื่อนไขหรือข้อจำกัดประเด็นตรงนี้แหละมันจะทำให้สถานการณ์นั้นลุกลามบานปลายอย่างต่อเนื่องแล้วก็ปัจจัยตรงนี้อยากที่จะให้ชาติตะวันตกคิดให้ดีก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของการโจมตีลึกเข้าไปในดินแดนของรัสเซียเพราะว่านี่คือสิ่งที่ร้ายแรงและแม้ว่ากองกำลังของยูเครนจะเป็นคนลงมือโจมตีแต่ที่สุดแล้วความรับผิดชอบทั้งหมดจะตกไปอยู่ที่การจัดหาอาวุธจากชาติตะวันตกทำให้จอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงแห่งชาติสหรัฐนะคะออกแถลงการแล้วก็ยืนยันว่าณเวลานี้สหรัฐอเมริกายังไม่มีนโยบายในการเปลี่ยนแปลงก็คือไม่มีการสนับสนุนหรือว่าให้สิทธิ์ในการใช้อาวุธที่สหรัฐอเมริกามอบให้แล้วยูเครนไปโจมตีในดินแดนของรัสเซียค่ะในขณะที่ทางด้านมัตเตโอซันวินีรองนายกรัฐมนตรีของอิตาลีนั้นเนี่ยครับได้ออกมาพูดถึงการเคลื่อนไหวของเยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการของนาโต้นะครับว่าเยนสโตเทนเบิร์กนั้นกำลังเป็นบุคคลอันตรายที่จะนำพาสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นไปสู่สงครามโลกครั้งที่3นะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมครับทางด้านเลขาธิการนาโต้เยนสโตเทนเบิร์กนั้นเนี่ยได้มีการแถลงข่าวและก็พูดเนี่ยครับว่าสิ่งที่ทางด้านตัวเขาเนี่ยเรียกร้องให้รัฐสมาชิกของนาโต้ยอมให้ยูเครนเนี่ยใช้อาวุธเนี่ยครับที่ถูกส่งมาจากสหรัฐอเมริกาจากเยอรมนีจากตะวันตกทั้งหมดเนี่ยครับสามารถโจมตีไปยังเป้าหมายในดินแดนของรัสเซียได้นะครับซึ่งเรื่องนี้แหละมัตเตโอซันวินีรองนายกรัฐมนตรีของอิตาลีบอกว่าคุณกำลังเป็นบุคคลอันตรายที่เสนออนุญาตให้ยูเครนใช้อาวุธที่รับมอบจากตะวันตกเนี่ยโจมตีเป้าหมายในดินแดนของรัสเซียเพราะนี่มันอาจจะนำไปสู่สงครามโลกครั้งที่3แล้วเขาบอกด้วยนะครับว่าอิตาลีเนี่ยนะครับแน่นอนจะไม่ยอมในเรื่องนี้เด็ดขาดและอิตาลีนั้นจะไม่ยอมในการที่จะส่งทหารเนี่ยไปช่วยรัสเซียไปช่วยยูเครนรบนะครับกับรัสเซียอิตาลีนั้นเนี่ยครับจะไม่ดำเนินการใดๆตามที่เลขาธิการนาโต้เรียกร้องอิตาลีนั้นเนี่ยครับจะไม่ไปรบเพื่อชาติอื่นนะนี่คือคำยืนยันจากมัตเตโอซันวินีแล้วก็บอกนะครับว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกว่าขาดความยั้งคิดเช่นเดียวกันกับทางด้านนายกรัฐมนตรีจอร์เจียเมโลนีผู้นำของอิตาลีออกมาเรียกร้องเนี่ยครับว่าขอให้ทางด้านเยนสโตเทนเบิร์กนั้นเปลี่ยนแปลงนโยบายและแนะนำว่าควรที่จะระมัดระวังก่อนที่จะพูดอะไรหรือว่าเรียกร้องอะไรออกมาเพราะมันจะทำให้สถานการณ์นั้นบานปลายมากยิ่งขึ้นซึ่งทางด้านซันวินีบอกว่าในนามตัวแทนของประชาชนชาวอิตาลีนาโต้ไม่สามารถมาบังคับเราให้เข็นฆ่าคนในรัสเซียหรือว่าใครก็ตามไม่สามารถบังคับเราให้ส่งทหารอิตาลีไปรบหรือไปตายในยูเครนรองนายกอิตาลีบอกว่าการที่อิตาลีส่งอาวุธให้กับยูเครนให้ไปเนี่ยเพื่อป้องกันตนเองไม่ใช่ให้ไปเพื่อเข็นฆ่านอกดินแดนของยูเครนแต่อย่างใดครับขณะที่เรื่องของการส่งมอบอาวุธให้กับยูเครนนะเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะที่ก่อนหน้านี้โจเซฟบอเรลหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหภาพยุโรปเนี่ยออกมาแสดงความคิดเห็นว่าชาติตะวันตกเนี่ยควรที่จะมีการส่งกองกำลังทหารของนาโต้นะหรือว่าของสหภาพยุโรปเนี่ยเข้าไปร่วมกันกับกองกำลังของยูเครนหรือแม้กระทั่งเรื่องของการฝึกเองก็ตามสอดคล้องกันนะคะกับก่อนหน้านี้ผู้นำของฝรั่งเศสเอมมานูเอลมาครงเนี่ยเคยพูดถึงประเด็นเรื่องของการจัดส่งทหารเข้าไปช่วยในยูเครนในการประชุมที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์เขาเคยเสนอว่าเรื่องนี้ฝ่ายทหารตะวันตกสามารถช่วยเหลือได้คือการเอาการฝึกทหารของยูเครนคือมีครูฝึกเนี่ยเข้าไปที่ยูเครนเลยแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีสมาชิกของนาโต้ระบุว่ามีการส่งเข้าไปช่วยกองทัพยูเครนแต่อย่างใดแต่ปรากฏว่าจู่ๆค่ะผู้บัญชาการทหารยูเครนโอเล็กซานซินสกี้มีการโพสต์ผ่านทางแอป Telegram บอกว่าเขามีการพูดคุยนะกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสเรื่องของแผนริเริ่มของฝรั่งเศสในการส่งครูฝึกมาช่วยทหารยูเครนแล้วก็เปิดเผยด้วยว่าเพิ่งจะมีการลงนามเอกสารที่อนุญาตให้ครูฝึกชาวฝรั่งเศสนั้นเยี่ยมชมครูฝึกหรือว่าศูนย์ฝึกทหารของยูเครนเพื่อสร้างความคุ้นเคยเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็บุคลากรของฝ่ายยูเครนแต่ว่ากระทรวงกลาโหมยูเครนบอกว่าเรื่องนี้ยังอยู่ในช่วงของการหารือกันจนทางด้านกระทรวงกลาโหมฝรั่งเศสออกคำแถลงการเพิ่มเติมนะคะว่าการพูดคุยการเจรจาเรื่องของการส่งครูฝึกเข้าไปฝึกในกองกำลังของยูเครนทั้งหมด
นี้ยังเป็นเพียงแค่พูดคุยหารือกันเท่านั้นยังไม่ได้มีมติอย่างเป็นทางการในการส่งกองกำลังของทหารฝั่งฝรั่งเศสนั้นเข้าไปที่ยูเครนค่ะครับไปดูความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนกันบ้างนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้หลังจากเดินทางไปสเปนแล้วเนี่ยครับก็เดินทางต่อไปที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับแล้วก็ไปพบหารือกับทางด้านอเล็กซานเดอร์เดอโกรผู้นำของเบลเยียมที่กรุงบรัสเซลส์ผู้นำทั้งสองนั้นลงนามร่วมกันในข้อตกลงส่งเสริมความร่วมมือเป็นระยะเวลา10 ปีนะครับซึ่งเป็นครั้งแรกที่ยูเครนนั้นได้ลงนามในข้อตกลงกับประเทศที่ระบุอย่างชัดเจนโดยทางด้านเบลเยียมนั้นระบุแบบนี้ครับว่าเดี๋ยวเบลเยียมเนี่ยจะจัดหาเครื่องบินรบ F-16 เนี่ยจำนวน30 ลำให้กับยูเครนแต่ว่าไม่ได้ส่งให้เลยนะรออีก4 ปีนะฮะจะส่งให้เนี่ยภายในปี 2571 ในขณะที่ทางด้านฮัตยาลาบีฟรัฐมนตรีต่างประเทศเบลเยียมเนี่ยบอกว่าการส่งมอบเครื่องบินรบ F-16 รัฐบาลรัสเซียเนี่ยถือว่าเครื่องบินรบ F-16 เนี่ยคืออาวุธนิวเคลียร์นะครับและเป็นภัยคุกคามถามว่าทำไมถึงเป็นอาวุธนิวเคลียร์เพราะเครื่องบินรบ F-16 นั้นสามารถติดตั้งนะครับเรื่องของขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์ได้นะก็มองว่ามันเป็นภัยคุกคามและมันจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบทำจากรัสเซียทันทีครับส่วนประเด็นเรื่องของข้อพิพาทนะคะระหว่างฟิลิปปินส์กับทางการของจีนนะคะปกติแล้วเนี่ยจีนเขาจะมีการบังคับใช้คำสั่งห้ามทำการประมงในหน้าน้ำทะเลจีนใต้ทุกปีแล้วก็ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าทางการฟิลิปปินส์เนี่ยมีการคัดค้านมาตลอดแต่ปีนี้มีการคาดการณ์ว่าคำสั่งของจีนอาจจะมีผลบังคับไปเนี่ยจนถึงช่วงเดือนกันยายนในการสั่งห้ามทำการประมงปรากฏว่ากระทรวงการต่างประเทศฟิลิปปินส์ค่ะออกแถลงการณ์นะคะแล้วก็มีการเรียกร้องว่าเรื่องของการบังคับใช้ทางกฎหมายของจีนหรือว่าการกระทำของจีนนั้นเนี่ยมันเป็นการสั่งห้ามทำประมงฝ่ายเดียวจะทำให้เกิดความตึงเครียดเกิดขึ้นในทะเลจีนใต้แล้วก็รวมไปถึงประเด็นข้อพิพาทต่างๆและเขาก็มองว่าความตึงเครียดที่เกิดขึ้นนี้ทางการฟิลิปปินส์เนี่ยต้องการเรียกร้องให้จีนหยุดแล้วก็งดเว้นจากการกระทำที่เรียกว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายเพราะว่าทางการฟิลิปปินส์มองว่านี่คือการละเมิดสิทธิตามอธิปไตยของฟิลิปปินส์ค่ะครับก็คือเอาง่ายๆจริงๆแล้วคือทางการจีนนั้นน่ะก็ประกาศปิดอ่าวของบ้านเรานะฮะในช่วงฤดูปลาวางไข่เนี่ยจีนเขาก็ประกาศปิดอ่าวไม่ให้ทำประมงแต่ฟิลิปปินส์บอกว่ามันเป็นพื้นที่พิพาทเมื่อฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้ประกาศปิดประมงฟิลิปปินส์เนี่ยควรที่จะทำการประมงได้ตามปกตินะครับก็เลยกลายเป็นข้อถกเถียงกัน